Tenster Garage Powered by Tross Mindless Window Film สวัสดีครับวันนี้ Tenster นะครับเราจะไปโรดทริปกันอีกแล้ววันนี้มีคุณแก้มมาด้วยก็ฝากด้วยนะครับว่าถ้าใครดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเบลครับขอบคุณมากนะครับกด follow ด้วยวันนี้เราจะไปกับทริปเป็นเลนไดรฟ์ลาวเราจะไปเวียงจันทร์นะครับจุดมุ่งหมายเราคือเวียงจันทร์แล้วก็เราก็มากันไม่เยอะวันนี้ประมาณ10คันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็ตอนนี้แต่วันแรกเราจะไปที่เขาค้อก่อนเราจะไปนอนเขาค้อตอนนี้ก็ออกมาได้พักละเช้า8 โมงครึ่ง9 โมงเดี๋ยวเราจะไปนัดเจอกันที่ปั๊มก่อนแล้วก็ค่อยออกไปพร้อมกันเป็นขบวนนะครับมาเช็คพร้อมคุ้นๆทั้งนั้นแต่ละคนทริปแล้วแต่คุณนายเลยครับ ไม่ได้ยิน เขาต้องแต่งหน้าแต่งตาเมาทำหูทวนลมอยู่ นี่ปุรีทำท่าแก้มดิโปรแกรมของทริปนี้ง่ายๆครับ คือทุก50 กิโลเราจะจอดให้แก้มฉี่ทริปนี้เราไม่มีคอนเทนต์รถพังเพราะว่าพี่แมนไม่ไปเราห้ามเด็ดขาดให้กูว่ามึงเลิกเถอะรถพังนะพอแล้วไม่เอาแล้วแล้วพอแล้วแต่ไปมาเลผมเลิกแล้วมันเยอะพอแล้วคอนเทนต์เนี้ยตอนนี้เราวิ่งอยู่ไปทางสระบุรีหล่มสักนะครับก็มุ่งหน้าไปเพชรบูรณ์เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวร้านอาหารกลางวันที่เรากินกันประจำวันนี้ก็น่าจะชิวๆแหละไม่ได้ทางไม่ได้มีอะไรมากวิ่งตรงๆแต่อาจจะมีแบบทางขึ้นเขาใช่เราขึ้นเขาคอทางสนุกครับสนุกเดี๋ยวไปดูกันไปโดนแน่มึงไม่มีทะเบียนหน้าเอาแล้วมีด่านตรวจความเร็วโดนแน่ๆผมว่าทั้งขบวนหรือเปล่าแต่ว่าเราขับช้านะแก้มเราแบบเราไหลๆมาข้างหลังผ่านหมดครับผ่านหมดครับเราต้องยิ้มหวานให้ตำรวจเข้าไปเฉยครับว่าอีกแล้วคือวันนี้ไม่มีอะไรอ่ะมันขับจากกรุงเทพแล้วตรงไปที่เขาค้อมันก็จะทางตรงๆอะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีขึ้นเขานิดหน่อยเดี๋ยวตอนนี้เราก็หยุดกินกาแฟกันเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าเรามีรถอะไรกันมาบ้างไปนี่เริ่มต้นจากรถเราก่อนนะครับ991 GTS สีเหลืองแล้วก็ใส่ลูกบ็อกซ์ด้วยนะครับ993 C4S เจ้าเก่านี่ก็เป็น GT4 สีลูมิสตาร์นี่เป็นรถริชาร์ดเป็น997 GTS หายากนะ997 GTS สวยๆแบบนี้เป็นหน้าPanamera 4นะครับจริงๆเมื่อก่อนนี้ตูนไม่ได้ขับPanameraนะครับแต่ว่าเพลินมีลูกก็เลยเปลี่ยนPanameraตอนนี้แม่งเจ๋งมากPanamera 3.2 ทนทานไปทุกที่นี้992 Targa ของคุณบิ๊กนี้ก็พิเศษนะคันนี้เป็น Boxster 25 ปี Edition นะครับรู้สึกจะมีแค่ 2-3 คันในบ้านเรานะสวยนะอันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งของคุณฤทธิ์นะ991 GTS Targa คันนี้พิเศษนะเพราะว่าเป็นเจ้าของวลีขับไปซ่อมไปคุณภูรินั่นเองปุ๊บนี่997 Turbo เคก็เนี่ยครับ10 คันเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะทานกาแฟสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะหาจุดถ่ายรูปชมวิวคือพอมันมาน้อยๆมันก็สบายอ่ะมันจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้จะเข้าห้องน้ำเติมน้ำมันอะไรก็เร็วนะครับเพราะว่าปกติเราคุ้นเคยกับการแบบไปทีแบบ20 คัน30 คันเนี่ยมันทุกอย่างมันต้องเป๊ะกว่านี้อันนี้พอมาน้อยๆเราก็สบายๆก็เป็นการเที่ยวอีกแบบหนึ่งที่ผมก็ชอบเวลามาน้อยๆแต่เยอะๆมันก็สนุกเหมือนกันคนละแบบคนละอารมณ์ของปั๊มนี่อยู่หลังปั๊มนะเดินมาเมื่อกี้มีร้านกาแฟเดินทะลุมาแล้วแบบเขาทำเป็นแบบทางเดินไว้สวยเลยแล้วก็เป็นที่นาเขียวเลยช่วงนี้ดีช่วงนี้สวยอะมันเขียวช่วงก็ทำนาฝนตกนี่เป็นร้านกาแฟนะร้านกาแฟตอนนี้เราอยู่ข้างบนเขาค้อนะครับเป็นอุทยานตัวอุทยานสวยมากเลยแต่เขาปิดละเราก็เดินเล่นอยู่แถวนี้มาจอดถ่ายรูปเรียงกันตรงนี้แล้วก็ด้านนี้เป็นเขาสวยมากเขาค้อ
ทริปนี่ยังไงแม่งก็ฟินนะ ใช่ ยังไงมันก็สนุกอะตรงนี้ตรงไหนคุณปุริ ที่นี่เขาเรียกพระตำหนักเขาค้อครับ อ๋อพระตำหนักเขาค้อ ใช่พระตำหนักแล้วเราก็จะมองเห็นเขาค้อ ตรงนี้คือเขาค้อที่เขาเป็นสมรภูมิเขาค้ออะไรเนี่ย อ๋อ อยู่ในโซน จำได้ นี้ ผมเคยมาถ่ายหนังแถวนี้ ทุ่งแส ที่ ล เมื่ ง อก่อน หล เป็ วง นผอกค ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีทุ่งแสลงหลวงนี่เข้ามาข้างใน นู่นนะ ใช่ ต้องเข้าไปลึกหน่อย สวย ไอ้ทุ่งแสงหลวงนี่เหมือน ใช่ สวรรค์หน้าเลยนะ ใช่ ตอนนี้อยู่คิงคองข้างบนเขาคอครับสวยพูดแต่สวยทั้งวันเลย แต่มันสวยจริงๆอ่ะแล้วก็มีแบบกังหันมีอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นทริปท่องเที่ยวอีกแล้วนะ ไม่เน้นขับแบบมากก็คือขับไปหยุดไปท่องเที่ยวแต่เขาคอผมก็มาหลายหนแล้ว แต่ว่ามาทีไรมันก็สวยทุกทีอ่ะโดยเฉพาะหน้าที่มันแบบเหมือนจะเป็นหน้าฝนหน่อยอะครับสวยคุยอะไรกันเนี่ยครับ คุยเรื่องเกียร์ทิปโทนิกครับ เกียร์ทิปโทนิกก็997ดีสุดแล้วแล้วผมก็พอได้ นี่คือต้องดีที่สุดแล้วพี่ เพราะว่าหลังจากนี้มัน ไม่ ไม่ใช่ มี ดี แล้ว แล้ว ตอนนี้เราก็จะไปเข้าโรงแรมนะครับ โรงแรมแอทรี10 นาทีจากตรงนี้ ถึงที่พักวันแรกแล้วนะครับ ก็ก่อนออกมาเราได้ติดฟิล์มกันรอยของ Midas ฟิล์มแล้วก็จริงๆตัวรถผมก็ติด Midas ฟิล์มอยู่แล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนฟิล์มกันรอยเป็นสิ่งจำเป็นเนาะ เพราะว่าเราสามารถจะใช้รถได้โดยที่ไม่ต้องกังวลโดยเฉพาะรถใหม่ๆคือส่วนตัวผมรถเก่าผมก็ไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยหรอกเพราะว่ามันก็เก่าแล้วอะแบบมันอาจจะมีริ้วรอยบ้างไม่เป็นไรแต่ว่ารถใหม่ๆบางทีเราไม่อยากให้มันมีรอยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีรอยหินเยอะๆมันต้องไปพ่นสีใหม่อะไรเงี้ยมันก็เท่ากับเราทำสีใหม่นะก็ติดฟิล์มกันรอยไว้เวลาเราออกทริปอะไรเราก็ไม่ต้องกังวลมากแล้วก็ในฟิล์มกันกระจกก็กันรอยกันที่กระจกก็สำคัญอยู่เพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ถึงขนาดการแตกได้แต่ว่าอย่างน้อยอย่างครั้งที่แล้วที่ผมไปเวียดนามเนี่ยมันก็ยังไม่แตกมันก็แค่ร้าวเลยใช้งานต่อไปได้ก็ขอบคุณ Midas Film อีกทีนะครับแล้วก็ขอบคุณ Tross ด้วยโอเคไปเข้าที่พักดีกว่าหมดเลยพี่ดาล่ามุก เอาพัดลมมาจากกรุงเทพได้ พัดลมเสียเหรอ ฮะ พูดจริงปะเนี่ย ดีนะพี่เราเดินทางไกลมันถ้ามันระบายความร้อนจะขึ้นเยอะ ไม่มีไหมพี่ที่อู่เดี๋ยวกดดาล่ามุกมา มีของคุณอู๋อยู่ครับ น่าได้ถ้าของอูได้เลย หรือ ของอูได้ โตแล้วเอาไปทำสีอะ ไม่ต้องโทรหาอูครับเพราะอูอยู่ญี่ปุ่นเอามาก่อนครับ เราเขาเรียกว่าขออภัยง่ายกว่าขออนุญาตครับ เฮ้ยไออาร์ตมันอยากมาเที่ยวเขาคอ เออ ไออาร์ตมันอยากมาเที่ยวเขาคอ ให้มันบึงมาเลยนี่มันน็อกมันหายไปเลยใช่ไหม น็อกเลยน็อกเลย ไปเลยไง เลยเพราะเมื่อกี้ไม่มีเสียงแล้วอะก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะไม่มีเสียงนี่อาจจะน็อกไปเลย พวกคุณนี่ไม่เคยให้พี่เขียวผมพักผ่อนบ้างเลยนะฮะ ผมเป็นของปลอมถ้าเป็นภาษากลางเขาเรียกในเน็ตเรียกของแถ ผู้ชนะ เรียกของแถ อย่างนี้พี่ตี ของแถ เลี้ยงข้าวหรือเปล่า แหม คุณดิพี่ตีเลี้ยงข้าว แน่นอนครับมื้อเย็นวันนี้ ยังไม่ข้ามชายแดน ก็รถพี่ตีนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ได้ชนอะไรนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกนะว่าพัดลมออยล์คูลเลอร์กลับบ้านเก่าไปแล้ว ตอนนี้ก็ให้คุณอาร์ตเลสซิ่งเอามาจากกรุงเทพยังดีนะที่มาตรงนี้ ยังถือว่ารถดูแลเรา เพราะว่าตรงนี้ยังใกล้กรุงเทพ มึงนี่ไปไหนมีแต่สร้างแต่ปัญหานะมึงเนี่ย โอ้โหโถไม่งั้นพวกมึงจะมีคอนเทนต์เลย รู้จักไหมคอนเทนต์ครีเอเตอร์ เครียดเพราะเพิ่มไปจัดโอ้ยวิวสวยดิโอ้โหแบบ
นะฮะสุดยอดเอาละ I'll charge you for breaking my heart. You're just like my storm. วันนี้เช้าวันที่2นะครับตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปอุดรปะไปอุดร ค่ะแล้วก็หนองคายเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่เลย ใช่แล้วก็วันนี้ภูริบอกว่าจะมีถนนลอยฟ้าอีสานเหนือเพิ่งเปิดใหม่ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วก็เราก็จะไปนอนอุดรคืนนี้ก็ชิวๆเหมือนเดิม นอนหนองคาย นอนหนองคายโอเคครับนอนหนองคายถนนเส้นเมื่อกี้มันมากโค้งๆเขาๆเป็นไงครับพี่บิ๊กถนนเส้นเมื่อกี้ครับรีวิวหน่อยครับ สนุกสุดๆครับ โค้ง ใครไม่มาเสียดายแย่เลย แก๊งชายโฉดมาแล้ว ถนนสวยมากเมื่อกี้นี้แต่ไม่ได้ ดีไหมฮะ แต่ไม่ได้ขับเลย มีรูป ไม่ได้ขับเที่ยอะไรมึงพี่ตูด เขามีไอ้แก่ขับช้าอยู่คนเฮีย เนี่ยกูจะอ้วกอยู่แล้ว มองไม่เห็นวิวเลยมีสูงบางข้างบนอยู่พอดี อ๋อนี่มึงโยนความผิดมาที่กูกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ใช่ใช่ก็หลังมาให้เมียมันลงกลางป่าสิวะ ใช่ตอนนี้เราวิ่งอยู่ถนนเส้น 2016 ถนนมันสวยมากนะ มันแบบคือวิวถนนนะมันเรียงเลาะเขาไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าผิวถนนนี่ไม่ค่อยดีผิวถนนขรุขระแต่ว่าเส้นทางที่แบบสวยมากเลยนะ 201อีกคันนึงนะได้รถเอารถใหม่มา เอารถใหม่มาแล้วเปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งตามคันหน้าตลอดเวลาดูวิวบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขดีนะพี่ ดี ไม่ต้องแบบว่าเอาเป็นเอาตายตลอดเวลา enjoy อะไรบ้าง enjoy view ใช่ ไอ้เหี้ยได้เห็นวิวบ้าง ใช่ ดูดิวิวเขาสวยเลยเต๋เสียงรถเลยเป็นที่อะไรเนี่ย ช่างตีเหล็กอยู่ข้างใน ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า ใครกันเลยกำลังร้อน ไปต่อตรงนี้ยังไม่ใช่ถนนลอยฟ้าคุณลิบอกว่ามีไปอีก ก็จะเป็นถนนล้อเขาแบบนี้สวยมากสวยจริงๆครับ ใครมาผ่านมาแถวเพชรบูรณ์มาทางเลยขึ้นเส้นนี้สวย สวยนะเบคไอ้แบบนี้แฮปปี้มากเลยแบบชิลๆจอดถ่ายรูปแล้วก็ดูนู่นดูนี่ได้เห็นวิว แฮปปี้มากครับ ข้างหน้ามันกว้างกว่ามันเห็นกว้างกว่า ข้างหน้าดีกว่าเหรอ ใช่ มันมองเห็นภูเขาข้างหลังเยอะ โอเคไปนี่จอดอยู่ตรง Take You Coffee น่ารักมากอ่ะ โอ้ยวิวสวย น่ารักว่ะ เคยมาอย่างภูริเนี่ย ไม่เคยเลยพี่ถึงอยากมา ไม่คือเหมือนเราก็ว่าเราขับรถเยอะนะ ใช่ มันก็ยังมีที่เราไม่เคยไปอีกเยอะอะ เดี๋ยวตอนนี้ก็มาเซอร์เวย์เพราะว่าอาทิตย์หน้าเดือนอีก2 อาทิตย์จะพาลูกทัวร์มาก็เลย อ๋อ มาดู มาดูไว้ก่อนเส้นทาง สวย มอ มา ไซ ก ค์ นี่ผมติดฟิล์มกันแดดใหม่ด้วยนะ จอดกลางแดดจ้าเลย ขึ้นรถมาก็ยังโอเคอยู่เนาะ ไม่ร้อนนะ ไม่แบบ
เป็นขึ้นมาแล้วเป็นเตาอบอ่ะ ไม่ร้อนเลย เออ ทั้งที่ข้างนอกร้อนมาก ฟิล์มไมเดอร์ ร้อนแบบว่า ฟิล์มนี่ช่วยแบบเกือบ100%ข้างนอกก็40อ่ะฟิล์มไมเดอร์นะครับดีมากขอบคุณครับนี่มาอยู่ที่ร้านกาแฟหรือร้านอาหารร้านเหล้าริมแม่น้ำโขงอันนี้ชื่อร้านอะไรนะคาเฟ่เนื้อนี่คาเฟ่เนื้อมีดูดหรืออะไรกินคาเฟ่เนื้อไม่มีแบบดูดมีแต่แบบกินโอ้แม่น้ำโขงอีกแล้วคาเฟ่เนื้อครับแนะนำอร่อยครับวันนี้ก็ชิวๆสนุกๆครับถนนลอยฟ้าก็ไฮไลท์เลยอ่ะสวยแล้วก็ก็เป็นการเดินทางแบบทัวริ่งอ่ะแวะหยุดกินกาแฟร้านนู้นร้านนี้สุดท้ายเราก็ตอนแรกเราจะมีกินอาหารเย็นในเมืองนะแต่ว่าพอเราไปเจอไอ้ร้านเนื้อซะก่อนก็เลยซัดกันตรงนั้นเลยนะครับก็กินวัวไปกับ2 ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกแต่เช้าไปข้ามไปฝั่งลาวนะครับเราก็นัดกันล้อหมุนประมาณ8:30อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไป